เทปเลยอ่ะพ่อเนี่ยตลอดเลยมันไม่ได้ไงเข้าใจป่ะเสียใจทำไมกับฉันได้ สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเมนูบักโคเย้สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเมนูเชฟโพวันนี้ง่ายมาก ง่ายมากทอดมันข้าวโพดทอดมันข้าวโพดคืออะไรก็คือข้าวโพดที่เอาไปทอดแล้วมันสนุกมันเลยมันใช่ทอดมันข้าวโพดของเรานะส่วนผสมมีอะไรบ้างแน่นอนอย่างแรกคือข้าวโพดใส่ลงไปนะฮะหมูสับนะครับหมูสับเสร็จนะครับผมเพื่อความอร่อยนะฮะเราก็มีมันหมูนะคราวนี้อยากจะบอกทริคง่ายๆเห็นไหมครับว่าเราก็ได้หั่นมาเป็นชิ้นประมาณนี้ผมจะสับเพิ่มอีกนิดเดียวเวลาทอดเสร็จปุ๊บแล้วมันยังมีความเป็นมันๆอยู่ไม่ใช่แบบว่าละลายหายไปเนี่ยนะครับก็อัตราส่วนครึ่งๆนะครับผมสมมุติว่าถ้าเกิดหมู100 กรัมก็มันสัก30-50 กรัมได้นะครับผมหอมนะครับผมไม่ได้หนูมันไม่สุกนะครับหอมก็ประมาณแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็หอมเนี่ยนะฮะก็จะช่วยในเรื่องการระบบเดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะปลาวันทูสิเพราะมันมี2ตัวปลาทูนะครับผมเป็นสารนะครับผมสารอาหารนะครับผมหลักๆที่เยี่ยมมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะฮะธาตุเหล็กฟอสฟอรัสนะครับผมนี่เป็นปลาทูนึ่งนะฮะแล้วก็แถมยังมีไขมันดีที่เราควรต้องใช้สำหรับร่างกายคือไนอาซินก็จากไขมันจากมันหมูแล้วนะครับผมเรายังใช้นะฮะไขมันจากน้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะครับก็จะเป็นโอเมก้าบวกโอเมก้าบวกโอเมก้าพริกไทยเกลือเราจะไม่ใช้นะฮะอันนี้เราจะใช้แบบว่าปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองนะครับผมแต่อาจจะเป็นซีอิ๊วที่แบบว่าเจหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมที่แบบว่าโลโซเดียมก็ปลอดภัยต่อลูกน้อยคลุกก่อนนะครับในระดับหนึ่งนะฮะให้เขาเข้ากันระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะตอกไข่แดงหัวนานแบบนี้แล้วก็คลุกไปอีกสักหน่อยนะฮะคุณแม่ครับผมกินหัวปลาทูเยอะมากแล้วเดี๋ยวลูกจะกินข้าวที่พ่อทำไหมเนี่ยกินสิแต่ว่าตอนนี้เราต้องพาลูกออกไปแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะต้องปิดเตาแล้วใช่แล้วครับและเพื่อเพิ่มความกรุบกรับอร่อยให้กับเจ้าตัวเล็กและพวกเรานะครับผมก้อนไม่ต้องใหญ่มากพอประมาณแค่นี้ก็พอแต่ยังไม่จบเท่านี้ครับแทนที่จะเป็นเกล็ดขนมปังเราเคลือบด้วยคอร์นเฟลกบดนะครับซึ่งคอร์นเฟลกนะฮะก็จะให้คาร์โบไฮเดรตไฟเบอร์นะครับผมทำไมพ่อไม่ทอดเลยอ่ะรอน้ำมันอยู่ครับแม่ไม่เป็นไรรอน้ำมันใช่ไหมครับเดี๋ยวให้พี่โพไปเติมน้ำมันก่อนมาสตาร์ทรถนี่นะคะเขาจะสตาร์ทรถโชว์เราอะไรสตาร์ทรถมาพร้อมทอดแล้วนะครับผมลงเลยนะปั๊บง่ายสุดน้ำมันพืชครับนะฮะแล้วก็อย่าลืมว่าข้าวโพดเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติที่เขาจะท็อปอยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันร้อนนะคะเราก็เลยต้องป้องกันก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่คอยส่งทั้งของเล่นทั้งของใช้หลายอย่างมาให้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมเชื่อไหมครับว่าผมเองเนี่ยก็รู้สึกอายตัวเองเหมือนกันพอดูตัวเองในบักโพเพราะว่าเพิ่งเห็นความปัญญาอ่อนของตัวเองตอนที่เวลาเห็นตัวเองทำอะไรอยู่ที่บ้านนี่แหละมาธรรมดาเขาจะกินน้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้มหวานแต่ว่าอันนี้ขอใช้ซอสศรีราชานะฮะดีนะไม่ได้ใช้ซอสพัทยาแนวผสมกับมัสตาร์ดนิดนึงน้ำมันงาสัก3-4 หยดต่อด้วยซีอิ๊วดำหวานนิดนึงแม่ทำตัวใหญ่เด้โดนว่าอ้วนทุกเทปเลยอ่ะจริงๆนะเสียใจก็พยายามลดแล้วแต่ว่าก็ดูเดี๋ยวทำอาหารอยู่นั่นแหละเอาละตัวเองลูกมันหิวมากเนี่ยอันนี้เราไม่จิ้มซอสนะครับผมเราจะให้บักโพมันไหมลูกมันหิวนางงงมากเลย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ว้าวร้อน พ่อเนี่ยตลอดเลย เวลาให้พ่อเลี้ยงลูกนี่นะ คือชอบเข้าใจว่ามันหายร้อนแล้วลูกกินได้ คือมันไม่ได้ร้อนคือมันก็แค่อุ่นๆแต่ผมก็ไม่รู้ แต่ ว่า บางทีแบบลิ้นลูกอ่ะมันไม่ได้ไงเข้าใจป่ะ อย่างที่บอกนะทำอาหารให้ลูกก็คือรวมคุณประโยชน์ที่ดีนะครับผมของผักพืชและเนื้อสัตว์มารวมด้วยกันซึ่งในนี้มีทั้งโปรตีนจากเนื้อแดงมีโปรตีนจากเนื้อปลาและยังมีไขมันดีจากมันหมูนะครับผมซึ่งมาผสมกับข้าวโพดส่วนของผู้ใหญ่นะฮะถ้าอยากกินรสจัดเราก็มาทำซอสนะฮะในสไตล์ของบ้านเรา บ้านไหนมีไอเดียซอสเด็กแชร์กันบ้างดีกว่าซอสเด็กที่แบบว่า มันได้รสชาติแบบอะไรดีอะทำซอสอะไรซอสฟักทองเหรอ เปิดแล้วจบไม่ลงกันแลนดิ้งไม่ได้ก็จะ ได้ เป็นอย่างนี้แหละ แล้ว นี่ไงซอสฟักทอง ไม่ติดก็ได้งั้นวันนี้เรา สวัสดีครับ ขอลาสวัสดีครับ บ๊ายบาย